ขึ้นมาเป็นผู้พิชิตที่ยอดเขาดอกแล้วนะครับนี่วิวสวยมากเลยถ้ามาตอนเช้าคิดว่าจะสวยกว่านี้นะครับ ถ้ามันมีหมอกนะครับแต่ว่าตอนนี้คือก็รู้สึกว่าอากาศขึ้นมานี่ชันเอาเรื่องเลยนะครับทั้งบันไดทั้งราวเลยนะครับแล้วก็เรื่องไม้เป็นแบบใหม่ก็ขายอยู่ตรงนี้นะครับแต่ก็มีบันไดให้ขึ้นนะครับใครคนกลัวความสูงนี่ก็ดูน่าจะขึ้นยากเลยนะครับ แล้วใครกลัวแบบพวกกิ้งกือหรือลิงก็น่าจะขึ้นมาไม่ไหวเหมือนกันนะครับคุ้มครับแนะนำว่าขึ้นมานะครับที่เขาโนนนครสวรรค์นะครับ